โรงพยาบาล4จากสว่างพรเจ็ดว2เปลี่ยนของว่า7รับผู้ได้รับบาดเจ็บไป200บริเวณหน้าโรงเรียนเทคนิคระยองได้เปลี่ยนรับทราบเปลี่ยนนพยาบาลคันที่4 25เวลานี้ตามตำรวจด้วยจ้ะเชิญ121สายฟ้าที่ ER เชิญ121สายฟ้าที่ ER จากเมืองระยองแจ้ง20สายตรวจเขต2ให้ว4ที่โรงพยาบาลรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาทเปลี่ยนเรื่อง20ทราบว25ระยองสายตรวจเขต2ทราบว25ตรวจสอบเปลี่ยนเมืองระยอง20สายตรวจเขต2ทราบ25เมืองระยอง1436สายตรวจเขต2ว10ที่เกิดเหตุรพระยองมีเหตุทะเลาะวิวาทรพระยองผู้ก่อเหตุประมาณ4คนขอว่า7เมือง20และสายตรวจเขตจยข้างเคียงเปลี่ยนเมืองระยองทราบจากเมืองระยองแจ้งสายตรวจเขต1เขต3เขต4ให้ว4ร่วมสายตรวจเขต2ที่โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินได้เปลี่ยนรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาทมีวัยรุ่นจำนวนหลายคนเปลี่ยนเข้าไปสายตรวจรถยนต์จากเมือง20ขับเข้ามารับผู้ต้องหาที่หน้าห้องฉุกเฉินได้เลยเวลานี้เปลี่ยนทราบ2524ทราบเราคุณทราบเปลี่ยน